งแคไม่ใช่แค่ขาวๆบนหัวแต่คือสัญญาณผมพังที่ต้องจัดการหากปล่อยรังแคไว้นานไม่ใช่แค่เรื่องบุคลิกแต่อาจจะเสี่ยงต่อหนังศีรษะอักเสบผมร่วงและรากผมอ่อนแอได้ระยะยาววันนี้ก็อยากจะมาแชร์วิธีการดูแลเริ่มต้นที่สามารถทำได้ง่ายมากเช่น 1. ใช้แชมพูสูตรอ่อนโยนที่มีส่วนผสมในการจัดการเชื้อราได้ 2. หลีกเลี่ยงการแกะเกาหนังศีรษะแรงๆ 3. ล้างผมให้สะอาดจะได้ไม่มีสารเคมีตกค้าง 4. หากมีอาการรุนแรงหรือมีอาการผิดปกติอื่นร่วมด้วยเช่นหนังศีรษะแดงอักเสบมากมีหัวหนองผมร่วงเยอะมากแนะนำคนปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมสั้นๆนะคะการดูแลหนังศีรษะให้ดีเพราะสุขภาพผมเริ่มต้นจากตรงนั้นใครมีประสบการณ์ในการแชร์นะคะของเรื่องรังแคหรือว่าวิธีการดูแลจัดการอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ